วันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปซ่อมไฟท้ายนะครับไฟเบรกท้ายรถนั่นเองครับด้วยเงินแค่ 20-30 บาทอันนี้ผมสั่งมาจากเว็บออนไลน์ช้อปปิ้งนะครับดูจำนวนวัตต์ที่เราถอดออกมาอันเก่านะครับหลอดไฟเบรกท้ายรถมันจะประมาณ5 วัตต์สั่งมา30 บาท20-30-40อยู่ราวๆนี้ฮะแล้วแต่ร้าน2หลอดเลยครับซ้ายขวาเพื่อที่จะไปเปลี่ยนเองนะครับไม่ต้องไปเสียตังค์ขับรถไปให้มันเปลืองน้ำมันเล่นนะครับไปทำที่ร้านบางทีก็โดนโขกหลายร้อยนะฮะทำเองได้ง่ายไขควงตัวเดียวเองครับไขแล้วก็ดึงออกมาวิธีการทำเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันครับหลังจากที่เราเปลี่ยนไฟเบรกเสร็จแล้วเราจะไปเช็คกันนะครับโดยการเหยียบเบรก